เมืองที่คนมีมากกว่าผู้คนแต่ถ้าเรามองอะตรงนี้ยาวไปจนถึงข้างบนนั้นเลยเนาะนั่นคือศพทั้งนั้นนะจากเมืองหลวงเก่าที่เคยรุ่งเรืองในอดีตวันนี้เราจะเดินทางไปรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาเป็นนักรบธรรมดาแต่กลับกลายเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ที่หลายคนต้องจดจำกับคุณอาเมียติมูและไม่พลาดที่จะไปเช่าชุดพื้นเมืองถ่ายรูปท่ามกลางสถาปัตยกรรมสุดอลังการแล้วเราพูดเลยค่ะว่านี่คือหนึ่งในเมืองที่เราเนี่ยชอบที่สุดของอุซเบกิสถานกับเมืองที่มีชื่อว่าซัมคานและเราก็เริ่มต้นวันดีๆในการรู้จักเมืองซัมคานด้วยการมาสุสานอีกแล้วขึ้นวันใหม่นี่คือสุสานตั้งแต่บุคารานะมันคืออะไรยังไงของใครเรามาบ้านเขาเราก็ต้องมาเจอเจ้าของก่อนซึ่งนี่น่าจะเป็นเจ้าของหลักของเมืองนี้เลยล่ะใช่ไหมน่าจะเป็นแบบว่าถ้าเราอยากรู้จักซัมคานก็ต้องรู้จักเริ่มต้นของคนที่สร้างซัมคานก็คือคนที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ภายในสุสานนี้ยังไงเขาคือใครเขาก็คืออาเมียติมูนั่นเองครับอาเมียติมูก็คือกษัตริย์ของเมืองซัมคานเนาะเป็นเหมือนวีรบุรุษเลยของคนอุซเบกิสถานคือต้องมองก่อนว่าในอดีตอุซเบกิสถานเขายังไม่ได้เป็นอุซเบกิสถานเขาจะเป็นจักรวรรดิเป็นแต่แบบแต่ละเมืองซึ่งเมืองซัมคานเนี่ยก็คือมีกษัตริย์เหมือนกันที่ชื่อว่าอาเมียติมูเขาเป็นมายังไงเขาสัมพันธ์ยังไงพี่เอาจริงๆเริ่มแรกเลยคือเขาก็เป็นนักรบทั่วไปนี่แหละไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรมากมายแต่ว่าก็ก้าวขึ้นมาเป็นแบบว่ากษัตริย์ด้วยฝีมือการรบด้วยการวางแผนอะไรเงี้ยครับก็เหมือนสืบทอดมาจากต่อจากเจงกิสข่านแต่ว่าไม่ได้มีเชื้อสายเกี่ยวกันนะเอาจริงเป็นนักรบที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมก็คือบุคคลสำคัญแหละเนาะอาจจะส่วนหนึ่งที่เขารักและนับถือเพราะว่าเขารวบรวมพื้นที่ด้วยแหละว่าเขากินพื้นที่ไปเยอะนะแบบเป็นเขาได้ชื่อว่าเป็นแบบกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แห่งแบบเอเชียกลางแต่ว่าเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่จักรวรรดิหนึ่งนี่และนี่ก็คือไกด์ของเรานะคะคุณออยเบกจริงๆคุณพี่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่บุคาราแล้วก็จะถึงตรงนี้แล้วก็นี่จะเป็นวันสุดท้ายนะคะที่เราจะได้อยู่ด้วยกันซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปที่หลุมฝังศพเนาะของคุณอาเมียติมูเนี่ยก็ต้องซื้อตั๋วก่อนเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นสถานที่สำคัญประมาณหนึ่งก็นี่ไปซื้อตั๋วมาแล้วแค่ในซีรีส์ทิเก็ต yes ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ QR code นะคะทุกคนก็คือประมาณ 225,000 ซอมเนาะต่อ4คนโอ้โหดูดิโอ้โหให้เลยนะว่านอกจากที่นี่ที่เป็นหลุมฝังศพที่อลังการแล้วอีกที่หนึ่งที่นึกถึงเลยอะก็คือทัชมาฮาลเลยซึ่งมันจะมีเป็นฟิลแบบคล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันนะอารมณ์แบบว่าเป็นโดมแล้วก็มีความสมมาตรไม่แน่ใจว่าสมมาตรมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า it look like Taj Mahal yes because grandson of the Timurlan was a Shah Jahan they copied from the Samarkand architecture really oh yeah 4 minarets in Taj Mahal available 4 minaret yeah it's a here too you can see and this part also had a 2 minaret but it's damaged and destroyed nowadays not available overall had a 4 minaret and with a compo so it means Taj Mahal got inspired by this place yes อู้ตาย also ไม่น่าล่ะเราเข้ามาเราถึงแบบรู้สึกถึงทัชมาฮาลเลยอะ Today we can see Bibi Khanum Mosque it's a Amir Timur's mosque it's the same style it's with the 4 minaret and dome it's the same with the Taj Mahal ทัชมาฮาลได้อินสปิเรชันมาจากตรงนี้จริงๆเว้ย Amazing เพราะว่ามันมีความแบบเส้นทางสายไหมวัฒนธรรมมันเชื่อมโยงกันเส้นทางแบบจากอินเดียมาเอเชียกลางมาจีนมามันคือแบบบริเวณแถบนี้เนาะทำให้แบบวัฒนธรรมหลายอย่างมันก็แบบแพร่กันแล้วก็รวมถึงหลานเขาก็ไปอยู่ที่นู่นด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในสุสานกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง This door 15th century door is original ศตวรรษที่built by the Ulugh Beg astronomer grandson of the Timurlan and here it's written I wish the paradise for the
sleeping people. Sleeping with rest here. The final destination of them is here. And overall inside for entrance 4 doors, but they Ulug'bek close the main door, head door, because when they enter, they put their foot on the grave. It's not allowed. That's why Ulug'bek is closed. He built it here, additional doors. This is the extra door built by the original 100%. 100% ก็คือ 100% original เลยประมาณ 500 ปีนะคะสร้างโดยอูลูเบกนะก็คือจริงๆคนนี้ก็คือได้ยินบ่อยเหมือนกันเพราะเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานที่เรามาเนาะก็คือเขาเป็นเหมือนหลานของคุณอาเมียติมูเนาะที่เป็นคนที่คิดค้นในเรื่องของดาราศาสตร์เรื่องของวันในเรื่องของเดือนในการนับเวลานับวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สุริยคติ ใช่ซึ่งเวอร์มากนะทุกคนคือปัจจุบันที่เราใช้อ่ะคือ365วัน2ชั่วโมงสักอย่างใช่ไหมแต่ของเขาอ่ะสมัยก่อนอ่ะเขาผิดเพี้ยนแค่หลักนาทีอ่ะ1 นาทีที่เขาผิดไปซึ่งต้องมองว่าอดีตอ่ะเขาสามารถคำนวณได้ขนาดนั้นนะแล้วเขาเริ่มต้นที่อุซเบกิสถานก็คือเมืองสมาคารด้วยโอเคตอนนี้ข้างหน้าเรานะคะก็คือเป็นหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญก็คือเป็นเหมือนครอบครัวของคุณอาเมียติมูโอเค Dear guests, first this place buried 7 people. อ๋อมี7 คนด้วยกัน Yeah, one of them here you can see the big stone. It's the first grandson of the Timurlan, Muhammad Sultan. อ๋อนี่คือมูฮัมหมัดสุลต่านก็ First คือ grave was here, this one. อืม Then secondly buried his teacher, Said Baraka. Big his one. teacher He respects his teachers, also every teacher he respects, and he paid for master and teachers more rather than other people. ก็คือเหมือนแบบว่าคุณอาเมียติมู Yes, เขาแบบว่าเอาคนเก่งเข้ามาในเมืองอย่างที่บอกไปใช่ไหมอย่างเช่นแบบคนที่เป็นมาสเตอร์เก่งด้านนี้รวมถึงอาจารย์ด้วย so that is the teacher Yes. ซึ่งเวลาเขาแบบดึงคุณเข้ามาในเมืองเนี่ยเขาจะจ่ายมากกว่าคนอื่น3 เท่าด้วยกันก็เลยจะเห็นว่าเมืองเนี้ยจะมีความอลังการมากกว่าปราณีตมากกว่างานฝีมือเวอร์มากกว่าเมืองอื่นเพราะว่าเขาจ่ายคือแบบดึงคนเก่งๆมาจากทั่วสารทิศเพื่อที่จะมาที่เมืองนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่เขาทำลายคนอื่นแต่เขาก็คือผู้สร้างเมืองนี้ด้วยเช่นกันเราก็เลยมีคนนับถือแบบอาจารย์เขาก็เลยมีอาจารย์อยู่ตรงนี้ด้วยหลุมฝังศพสีดำอันนี้นะคะก็คือเป็นอาเมียติมูเนาะก็คือเขาบอกว่าเขาตั้งใจคืออาจารย์เขาเนี่ยตุยไปก่อนก็คือคนนี้ใช่ไหมเขาตั้งใจที่อยากจะให้เขาเนี่ยนอนราบอยู่ใต้เท้าของอาจารย์ที่เขานับถือก็คือจะไปอยู่ตรงกลางด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งคุณอาเมียติมูเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียชีวิตระหว่างทางที่เดินทางไปประเทศจีนก็คือไปออกรบนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ต้องผ่านคาซัคสถานเนอะคือระหว่างทางที่คาซัคเนี่ยเหมือนแบบทหารเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอ่อนล้าอ่อนกำลังเขาจะแบบว่าไม่ไหวแล้วไม่อยากไปอากาศก็หนาวมันแบบไม่อยากเดินทางไปจีนแล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณอาเมียติมูในวัย69นั้นเขาต้องโชว์ความแบบเป็นเหมือนผู้นำความแข็งแกร่งให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยเราไหวเว้ยเขาก็เลยลงไปว่ายน้ำอยู่แบบน้ำแข็งที่แบบข้างล่างมีแต่น้ำแข็งแล้วมันหนาวมากเขาก็ลงไปว่ายแล้วทีนี้พอเขาขึ้นมาอาทิตย์เดียวเขาก็ป่วยแล้วก็เลยเสียชีวิตระหว่างทางที่จะไปจีนนะคะทุกคนแล้วเขาก็นำร่างมาไว้ตรงนี้ After the Timurlan buried the Ulug'bek astronomer, his grandson. that over there No, oh here he's- อ๋อนี่ก็คือคุณอูลูเบกนะคะที่เราบอกก็คือเป็น grandson เนอะก็คือหลานของเขาที่เป็นคนคิดค้นในเรื่องของดาราศาสตร์ดวงดาววันที่เวลาอะไรอย่างงี้ก็คือคุณอูลูเบกตรงนี้นะอุ้ยมีแต่คนสำคัญหมดเลยนะเนี่ยเอาดีๆแล้วก็ยังมีอีก2 คนอยู่ตรงนั้นนะก็คือข้างหลังคุณอาเมียติมูนะคะก็ยังมีสองหลุมเนาะก็รวมกันเป็น7 คนพอดี สุสานกูเออาเมียนะคะถือว่าเป็นสุสานที่เราว่าเขาตกแต่งได้อลังการแล้วก็ทำได้สวยงามมากๆเลยค่ะคือถ้าสังเกตตามผนังด้านในอาคารนะเราจะเห็นลวดลายต่างๆเนี่ยเต็มผนังไปหมดเลยค่ะถือว่าเขาเนี่ยทำละเอียดมากๆค่ะแทบไม่มีพื้นที่ว่างให้เห็นเลยทุกมุมเนี่ยเต็มไปด้วยดีเทลที่เขาเนี่ยตั้งใจออกแบบมาอย่างปราณีตด้วยแผ่นทองคำเปลวค่ะตัดกับสีน้ำเงินเข้มจากหินนะคะทำให้ภาพรวมเนี่ยดูหรูและมีความขลังในเวลาเดียวกันค่ะซึ่งเขาบอกว่าสีทองกับสีน้ำเงินที่เห็นเนี่ยเป็นการสื่อถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้รู้สึกถึงความมั่งคั่งและบารมีของผู้นำในยุคนั้นค่ะ
ทุกคนฉันโดนหลอกนี่อันนี้พอเราออกจากอาคารสุสานฝังศพมานะฮะเขาก็พาเรามาด้านหลังอาคารเว้ยเพื่อนก็แบบว่าเอ้ายังไม่จบอีกเหรอมันยังมีหลุมคนอื่นอีกเหรออะไรอย่างงี้เนาะซึ่งเขาก็จะมีเหมือนแบบนี่เป็นเหมือนภาพเนาะที่เป็นเหมือนหลุมศพแบบว่าอีกมากมายซึ่งเมื่อกี้คุยกันแล้วก็เอ้าแล้วข้างบนคือใครเขาบอกเนี่ยแหละคือหลุมอเมติมูแล้วเอ้าแล้วหลุมหินดำเมื่อกี้คืออะไรล่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วในศาสนาของอิสลามอ่ะคือคนที่เสียชีวิตจะต้องฝังอยู่ใต้ดินเท่านั้นคือจะไม่ได้อยู่ในโลงเหมือนที่เราเข้าใจซึ่งเมื่อกี้นี้ที่เป็นเหมือนแบบว่าเป็นโลงศพที่แบบมีหินอ่อนมีสีดำสีขาวใช่ไหมอันนั้นอ่ะเป็นเหมือนแค่สัญลักษณ์ว่าเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าร่างกายจริงๆเขาอ่ะก็คืออยู่ในห้องหลังประตูนี้นะฮะก็คือเป็นที่เก็บศพจริงๆของบุคคลสำคัญของเมืองสมาคารสุดท้ายแล้วนั้นสิ่งที่เราเห็นความอลังการโดมทองต่างๆมากมายมันก็เหมือนค่อนข้างปลงประมาณนึงนะสุดท้ายแล้วคนเราก็คือกลับสู่ใต้พื้นดินไม่ว่าเราจะเป็นแบบกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แบบว่าไปตระเวนรบไปถึงทั่วสารทิศขนาดไหนเราจะรวยขนาดไหนไปเอากำลังพลใครมาสุดท้ายแล้วนั่นน่ะในตามหลักศาสนาเขาอ่ะเขาก็นำพาบุคคลสำคัญเหล่านี้อยู่ใต้พื้นดินอยู่ดี เรื่องราวของอาเมียติมูนะคะทำให้รู้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆแต่คำถามคือความยิ่งใหญ่ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันแน่อาเมียติมูนะคะคือผู้ก่อตั้งจักรวรรดิติมูริดอาณาจักรยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียกลางในยุคนั้นค่ะเขาเอาทำสงครามขยายอำนาจไปเรื่อยๆนะตั้งแต่เอเชียกลางไปถึงอิหร่านตุรกีรัสเซียบางส่วนเนี่ยเขาบอกว่าไปถึงอินเดียเลยก็มีค่ะในยุคที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีรถไม่มี GPS แต่คุณอาเมียติมูเนี่ยก็คือเขาเนี่ยไม่เคยแพ้ศึกเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะบ้าไปแล้วเวอร์มากไม่แปลกใจเลยค่ะที่เขาเนี่ยจะถูกยกย่องนะคะให้เป็นหนึ่งในนักรบที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งทุกครั้งที่รบชนะนะคะเขาจะกวาดต้อนคนเก่งๆค่ะมารวมกันเอาไว้ที่ซามาคารเพราะตั้งใจจะปั้นให้เป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะทุกคนคุณอาเมียติมูเนี่ยเขาก็เลยทุ่มทั้งเงินแล้วก็ทรัพยากรค่ะพัฒนาจนกลายเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้นแต่พอเข้าสู่ยุคสหภาพโซเวียตความสำคัญของซามาคารเนี่ยก็ค่อยๆลดลงค่ะก่อนที่เมืองหลวงนะคะจะถูกย้ายไปที่ทัสเคนเพราะการเดินทางและบริหารจัดการเนี่ยได้สะดวกกว่าแถมยังอยู่ใกล้พรมแดนโซเวียตมากกว่าวันนี้ค่ะซามาคารเนี่ยก็เลยกลายเป็นเมืองประวัติศาสตร์สำคัญที่เต็มไปด้วยร่องรอยความยิ่งใหญ่จากอดีตให้คนทั่วโลกได้เดินทางมาเห็นกันและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่ที่2ของเมืองซามาคารนะนั่นก็คือสุสานอีกแล้วนะคะก็คือซาฮิดซินดานะคะก็คือเป็นเหมือนจุดเนินเขาทั้งลูกเลยนะที่มีแต่หลุมศพนะคะซึ่งเดี๋ยวเขาจะพาไปดูว่าทำไมถึงมีหลุมศพเยอะขนาดนี้แล้วก็ข้างในเนี่ยนอกจากจะเป็นหลุมศพแล้วนะคะก็จะมีทั้งเรื่องของมัสยิดด้วยเนาะก็เขาบอกว่าสวยมากอีกที่หนึ่งก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเขาบอกว่าอันนี้เปรียบเสมือนเป็น holy place นะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆซึ่งเราจะเห็นคนข้างหลังที่นั่งกันเยอะๆนะคะเขาเหมือนกำลังไหว้หรืออะไรสักอย่างเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองถามไกด์ดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันแต่ว่าพอเข้ามานะคะเนี่ยเราจะเห็นถึงแบบโอ้ความแบบเนินขึ้นไปเนาะแล้วเราจะเริ่มเห็นเป็นหลุมศพอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็เป็นเนินเขาสีเขียว I beg what are they doing The Imam is reading Quran, they're praying. It's doing dua. Oh. They wish for themselves health, for their relatives health, and for their future when they die, paradise, and for the working halal. That's well. กำลังแบบเหมือนมีอิหม่ามผู้นำอะไรเงี้ยอ๋อ inside is a mosque อ๋อนี่ก็คือเป็นมัสยิดด้วยแล้วเขาก็เหมือนแบบกำลังไหว้เพราะว่ามีอิหม่ามอ่านบทความเพื่อแบบทำให้แบบร่างกายแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงเหมือนกับเราขอพรบ้านเราอะไรแบบนี้เนอะก็จะเป็นเข้ามาก็จะเจอเลย 13 14 15 16
นี่เป็นไงพอเราเดินขึ้นเดินเขามานะคะ เข้ามาเราจะเห็นเป็นเหมือนการตกแต่งด้วยเซรามิกเนาะใช่ไหม ใช่ เซรามิกสีฟ้าแบบมรกตอมเขียวๆนิดนึงนี่และที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสุสานหลุมฝังศพของขุนนางนักรบอะไรในอดีตที่มีความสำคัญกับคุณอามิเตมูอีกแล้วนี่ตลอดเส้นทางเลยนะเห็นปะสวยมากเนี่ยความเวอร์ของเขาอะขนาดแบบจุดแบบหลุมฝังศพก็ยังคงแบบเวอร์มาก พอเราเดินออกมาตรงนี้นะคะก็จะเห็นเป็นเหมือนหลุมฝังศพอีกมากมายที่อยู่ตามเนินเขาเนาะเมื่อกี้ข้างในตรงอาคารตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นของขุนนางของนักรบใช่ไหมแต่ถ้าเรามองอะตรงนี้ยาวไปจนถึงข้างบนนั้นเลยเนาะนั่นคือศพทั้งนั้นนะด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้เนาะข้างหลังของเราเนี่ยคือเป็นเหมือนบุคคลสำคัญไม่ว่าจะเป็นขุนนางหรือว่านักรบที่แบบมีอิทธิพลมากๆทุกคนที่แบบเสียชีวิตอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบอยากจะมาฝังศพอยู่ใกล้ๆกับคนบุคคลสำคัญแล้วกันของอดีตอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นอะตรงจุดบริเวณของเนินเขาเนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่ก็มาฝังศพตรงนี้แล้วกันก็คืออยากจะอยู่ในอ้อมกอดใกล้ๆกันกับลูกหลานอาเมติมู ในศาสนาพุทธบ้านเรานะคะอาจจะคุ้นชินกับการเผาศพใช่ไหมแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าสำหรับชาวมุสลิมเนี่ยการเผาคือสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดและต้องฝังเท่านั้นค่ะเพราะชาวมุสลิมนะคะเชื่อว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้เป็นของเราจริงๆแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยให้มาดูแลชั่วคราวค่ะเปรียบง่ายๆเลยนะคะก็เหมือนเราเนี่ยเช่าบ้านหลังนึงอยู่พอถึงเวลาคืนเราก็ต้องคืนบ้านหลังนั้นในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้การเผาเนี่ยจึงถูกมองว่าเป็นการทำลายการฝังเนี่ยก็เลยเป็นวิธีที่สุภาพและให้เกียรติกับผู้ตายมากที่สุดค่ะเราเลยจะเห็นว่าพิธีศพของชาวมุสลิมเนี่ยจะต้องแข่งกับเวลามากๆและต้องฝังภายใน24ชั่วโมงค่ะเพื่อส่งต่อผู้ตายไปสู่ความสงบและกลับไปหาพระเจ้าถ้าช้ากว่านี้เนี่ยจะเหมือนว่าเราเนี่ยลืมความสุขของผู้ตายไว้และไม่ให้เขาเนี่ยได้พักผ่อนซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ได้ดีต่อผู้ตายอย่างเดียวนะแต่ยังช่วยคนที่ยังอยู่อีกด้วยค่ะเพราะถ้าพิธีจบไวไม่เก็บศพไว้นานก็ช่วยให้ครอบครัวเนี่ยไม่ต้องจมอยู่กับความโศกเศร้าและก้าวเดินต่อไปได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะ so like everyone can come here to อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่อยู่ในเมืองสมคารตั้งแต่ศตวรรษที่12เนาะก็คือย้อนกลับไปแบบ800ปีที่แล้วอะไรเงี้ยรวมถึงประธานาธิบดีคนแรกของอุซเบกิสถานในปี2016 the first president ในแบบว่าในปี 2016 นะคะก็นำมาฝังที่นี่เหมือนกันแม้กระทั่งแบบคนปัจจุบันที่แบบมีความสำคัญมากๆอันนั้นนะคะก็คือเป็นมัสยิดของอาเมติมูถูกสร้างโดยภรรยาของอาเมติมูอะไรอย่างนี้แหละซึ่งในอดีตนะความเชื่อของเขาก็คือบอกว่าถ้าเราอยากจะแสดงความมีอำนาจความร่ำรวยความมั่งคั่งก็คือการที่เราต้องสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆอยู่ในเมืองนี้เพื่อทำให้คนอื่นที่แบบมองมาหรือคนข้างนอกจะได้เห็นว่าเมืองของเรานั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนเวอร์มากเมืองนี้มีแต่คำว่าเวอร์เต็มไปหมดเลยคุณแม่เนาะใช่เข้าใจถูกนี่และนี่ก็เป็นไฮไลท์ของเราในทริปนี้นะคะเรจิสถานสแควร์นี่คือเปรียบเสมือนเป็นไคลแม็กซ์ของอุซเบกิสถานเลยเนาะแต่ถึงแม้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เมืองทัสเคนเดย์วันจนถึงตอนนี้นะคะบอกเลยว่าตลอดทั้งทริปอุซเบกิสถานเนี่ยคือเราเที่ยวแบบอุ่นใจสบายใจมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเดินทางมากับประกันการเดินทางต่างประเทศใช่
นี้นะคะก็เป็นปีที่ 3 หรือ 4 ไม่แน่ใจนะคะที่เราเนี่ยก็ยังคงใช้บริการการเดินทางต่างประเทศของพี่ชับอยู่นะและปีนี้ค่ะพิเศษกว่าเดิมเพราะพี่ชับนะคะเขามากับโปรโมชั่นที่ลดหนักกว่าเดิมนะคะก็คือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอย่าลืมใช้โค้ด PKP25ลดไปเลยนะคะ 25% ปีนี้ก็คือลดหนักกว่าเดิมอีกนะซึ่งเขานะคะก็คือจะดูแลตลอดทั้งทริปเลยไม่ว่าจะเจออากาศหนาวอากาศร้อนจนเราป่วยไม่สบายนะคะพี่เขานะคะก็จะคุ้มครองสูงสุดถึง6 ล้านบาทเลยนะไม่ว่าจะวัยไหนนะคะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะคุ้มครองเท่ากันทุกช่วงวัยเริ่มต้นตั้งแต่อายุ6 เดือนเลยนะจนถึงอายุ85 ปีค่ะและที่สำคัญนะคะสมมติถ้าเราป่วยหนักมากจนถึงต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกนะคะเรานะคะก็สามารถหาคลินิกใกล้ตัวเราได้เลยนะแล้วเราเนี่ยก็แค่เก็บเอกสารให้ครบนะเข้าเงื่อนไขนะคะพี่ชับเนี่ยเขาก็เคลมให้แน่นอนหรือว่าถ้าใครที่แบบโหหนักจริงๆต้องนอนโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะพี่ชับเนี่ยก็สามารถสำรองจ่ายให้ได้ด้วยค่ะคือเรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่ต้องห่วงค่าพยาบาลเลยเพราะฉะนั้นใครนะคะที่มีแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศในปีนี้นะก็อย่าลืมนะคะกรอกโค้ด PKP25 ด้วยนะคะจะได้รับส่วนลดไปเลย 25% นะคะและโปรโมชั่นนี้นะคะก็จะมีตั้งแต่วันนี้ที่ทุกคนดูคลิปอยู่นะจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2026 เลยครับผมอ่ะแอบป้ายยาขายของเสร็จละเดี๋ยวเราไปดูความงามของเรียจิสถานกันดีกว่า แอบไทยอินในอดีตเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นมาดาซ่าเป็นเหมือนโรงเรียนสอนศาสนาเผื่อใครที่อาจจะไม่คุ้นเคยตอนแรกก็งงอยู่ว่าแบบโรงเรียนสอนแบบทำไมถึงมีโรงเรียนเยอะมากคือต้องบอกก่อนว่าในศาสนาอิสลามเนี่ยโรงเรียนการศึกษาเนี่ยก็จะมาควบคู่กันกับการสอนศาสนาเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าก็ถูกปรับเปลี่ยนไปแล้วก็คือกลายเป็นที่แบบทัวริสต์ที่ท่องเที่ยวที่คนก็แบบมาเยี่ยมชมกันมามีการแสดงไฟแสดงโชว์ 3D โปรเจคเตอร์อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นที่ขายของฝากขายของแบบที่ระลึกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมิวเซียมพิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้แทนนะคะก็จริงๆจะเห็นหลายที่เลยเนาะแบบว่าสุสานหรือว่าพาเลทราชวังอะไรเงี้ยของอุซเบกิสถานอะก็จะถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเหมือนแบบที่ท่องเที่ยวเพราะว่าประเทศเขาทุกคนถ้าใครดูตั้งแต่คลิปแรกอย่างเมืองคีวาบุคาราจะถึงสมาคารอะเมืองเขาจะมีแบบโบราณสถานเยอะมากเหมือนอารมณ์แบบอยุธยากระจายไปทั่วประเทศเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะแบบโบราณสถานเขาตอนเนี้ยก็จะปรับเปลี่ยนไปเหมือนแบบให้คนเข้าไปเยี่ยมชมให้คนเข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์เส้นทางสายไหมอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเจ๋งดีที่แบบทั้งประเทศนั้นปรับเปลี่ยนกลายเป็นมิวเซียมได้ตรงนี้ก็เช่นกันและที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะตอนเช้าแบบนี้นะบอกเลยว่าจริงๆเมื่อวานอะเราแอบมาที่ลานสแควร์นี้แล้วแต่ว่าเป็นตอนกลางคืนซึ่งเราแนะนำเลยว่าทุกคนคือใครที่มาที่สมาคารนะอยากให้มา2เวลาก็คือเช้าแบบนี้แล้วก็กลางคืนแบบนี้และนี่ก็คือบรรยากาศในยามค่ำคืนที่เราบอกนะคะว่าแสงแบบคนละบรรยากาศกับตอนเช้าเลยเนาะตอนเช้าก็อีกบรรยากาศหนึ่งกลางคืนก็โรแมนติกอีกบรรยากาศหนึ่งยิ่งในช่วงแบบฤดูแบบสปริงแบบนี้กลางคืนก็แบบเย็นแล้วก็หลังจากนี้นะคะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะก็คือการที่ช่วงเวลา2 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มนะคะแต่ช่วงฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะมีโชว์ไฟด้วยซึ่งถ้าเดี๋ยวมีการโชว์ไฟเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูว่ามันโคตรดีแล้วก็โรแมนติกมากๆอันนี้นะฮะก็คือเรจิสถาสแควร์ในยามค่ำคืนปะกลับไปตอนเช้าปัจจุบันที่ฉันสวยๆกันดีกว่านั่นแหละค่ะทุกคนบอกเลยว่าโคตรอลังการแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่เรารู้มาก็คือว่าไอโชว์ 3D ที่เราเห็นตอนคืนเมื่อตะกี้เนี่ยไม่ได้มี
ทุกฤดูไม่ได้มีทุกเดือน ซึ่งเรามาในช่วงไฮซีซั่นของอุซเบกิสถานนะคะก็คือช่วงมีนาคมแล้วก็โชว์เนี้ยจริงๆแล้วว่าเขาจะมีแค่โชว์ไฟรอบ2 ทุ่มก็คือจะเป็นไฟแบบประดับไฟกระพริบอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูแบบโชว์ 3D แบบมีภาคมีเสียงมีความอลังการอ่ะเขาบอกว่าจะมีแค่ประมาณ 2-3 เดือนคือแล้วแต่ฤดูกาลนะต้องย้ำก่อนต้องเช็คดีๆก็คือจะมีช่วงประมาณมีนาจนถึงเมษาในช่วงที่แบบฤดูสปริงอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าช่วงหน้าหนาวหรือว่าเป็นช่วงโลซีซั่นเนี่ยเขาก็จะมีแค่2 ทุ่มเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูโชว์แบบอลังการแบบเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องแพลนมาดีๆจะต้องแพลนล่วงหน้านิดนึงเพราะรู้สึกว่าคุ้มอ่ะคือซื้อใจเราได้เลยคือแบบเจอซัมบาคารโชว์ตรงนี้ไปแล้วคิดว่าแบบโหไม่คิดว่าตอนเช้าจะเป็นแบบนี้กลางคืนจะมีโชว์แบบนั้นพูดได้เลยว่าสู้แบบทั่วโลกได้เลยอะโชว์กลางคืนคือแบบเวอร์มากมีแต่คำว่าเวอร์แต่เป็นว่าตอนนี้นะฮะเราไปข้างในดีกว่าอ่ะโอเคทุกคนหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เรารอคอยมาตลอดทั้งวันก็คือการเปลี่ยนแต่งตัวเปลี่ยนชุดนะคะเป็นไม่รู้เขาเป็นว่าเป็นเหมือนชุดแต่งงานเหรอชุดพื้นเมืองที่มีความยาว8 เมตรซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช่าชุดกันค่ะก็คือจะอยู่อาคารทางด้านขวามือเนาะก็คือตรงนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะก็จะมีจุดเช่าชุดอ๋อนี่คือที่เช่าชุดนี่เหรอนี่ It's you. It's me นี่จะเป็นฉันในอีกไม่กี่นาทีชุดยาว8 เมตรรอฉันอยู่นี่โอ้เอาล่ะนี่ก็เป็นร้านเช่าชุดที่เราจะเปลี่ยนกันใช่นี่ชุดให้เช่าเต็มเลยนะฮะอยู่ตรงนี้นี่เป็นไงมีทั้งมงกุฎ yes red one แบบอุปกรณ์เยอะมากปะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชนพื้นเมืองของอุซเบกิสถานกันค่ะทุกคนและนี่ก็คือที่มาของกระโปรงยาว8 เมตร เป็นไงมหาราณีเวอร์โอเคแต่ความแปลกก็คือร้านเช่าชุดที่นี่เป็นผู้ชายนะส่วนใหญ่แล้วผู้ชายเขาจะทำงานแม้กระทั่งแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ยังเป็นแบบคุณผู้ชายไม่ต้องประกวดมิสแกรนด์ก็มงลงได้ที่อุซเบกิสถานโอเคทุกคนตอนนี้เสื้อผ้าพร้อมทีมงานเราพร้อมนะคะมีช่างภาพ1 คนพร้อมกับตอนนี้พี่ไนท์แปลงร่างเป็นทีมคอสตูมทีมเมคอัพแล้วนะคะถือกระเป๋าถืออะไรให้นะซึ่งเดี๋ยวเขาจะพาเราไปยังจุดที่เป็นมุมถ่ายรูปที่เขาบอกว่ามาร์กจุดไว้ให้เลยว่าสวยแน่นอนของร้านนี้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสิ่งนี้ต้องทำยังไงในกระโปรงนี่เป็นไง บอกแล้วกระโปรงยาว3 เมตร8 เมตรอ๋อ like this เหรอA whole new world A thousand สะดุดฉันเข้าใจถึงความเป็นภรรยาคนที่1ละของอเมติมูว่ารู้สึกยังไงนี่เจ้ายินดีต้อนรับสู่มหาวิหารของข้าออกทัพเกณฑ์พลไปทั่วสารทิศของเอเชียกลางและตอนนี้ข้าก็คือภรรยาอันดับ1ของท่านอเมติมูเป็นไงล่ะประชาชนข้างนอกท่านพ่อคะหนูอยากออกจากราชวังค่ะโอ้ไม่นะโลกใบนี้มันช่างสดใสซะเหลือเกิน
มาแล้ว Time to say goodbye Unfortunately. No go with us Okay. Go to Tashkent with me No You don't want to No, I want to go, but no choice. I should return to back to Bukhara. No Bye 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 bye.และเราก็กลับมาที่เมืองจุดเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ ก็คือเมืองหลวงทัสเคนคือเรารู้สึกว่าอุซเบกิสถานเป็นอะไรที่ใครที่ชอบประวัติศาสตร์ในเรื่องของเส้นทางสายไหมเรื่องของอาร์คิเทคเจอร์สถาปัตยกรรม ความสวยงามเซรามิกความอลังการความเวอร์ความอยากให้มามากๆเลยอะรู้สึกว่าทำไมคนไม่ค่อยฮิตมากันขนาดนี้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ชอบเดินทางนะคะก็อย่าลืมนะคะกับพี่ชับนะคะประกันการเดินทางต่างประเทศนะแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด PKP25 กันด้วยนะคะจะได้ส่วนลดไปเลย 25% นะอยากให้ทุกคนไปใช้กันเยอะๆนะครับผมเราจะได้อยู่คู่กับพี่ชับไปนานๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่ชื่นชอบการทัวร์ประเทศที่แบบแปลกๆคนไม่ค่อยไปอยากจะไปเสาะหาอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้เนาะแนะนำเลย Go Together Travel นะคะพูดได้เลยว่าทำให้ทริปนี้ของเราเนี่ยมีพลังในการไปฟังไกด์ในการเรียนรู้เยอะมากเพราะว่าตัดปัญหามากมายที่เราจะต้องทำเองเนาะอย่างเช่นการแบบเดินทางเองหรือว่าการจัดการเอกสารต่างๆหรือว่าที่พักอะไรเงี้ยคือทัวร์ Go Together Travel เนี่ยจัดการให้หมดเลยนะคะตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินแล้วก็วีซ่าคือมันสบายมากๆแล้วก็ใครที่แบบเฮ้ยแล้วถ้าเราไปกลุ่มเล็กล่ะได้เหมือนกันเพราะว่าทริปนี้นะคะเราก็มากลุ่มเล็กเหมือนกันเนาะก็คือมากับพี่ฟุกทั้งภาพ2 คนนะคะก็สามารถทำกลุ่มเล็กได้เหมือนกันหรือว่ากลุ่มใหญ่ก็ได้เช่นกันก็ฝากทัวร์ Go Together Travel ไปด้วยนะคะเผื่อใครที่สนใจอยากจะหาทัวร์พาไปที่แปลกๆอย่างแอฟริกาเอเชียกลางหรือว่าลาตินอเมริกาก็มีเหมือนกันนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าคลิปหน้าอย่างที่บอกไปนะคะเราจะไม่ได้พาทุกคนไปตามหาเส้นทางสายไหมละแต่เราจะพาทุกคนไปเห็นอีกมุมมองหนึ่งของความสวยงามของอุซเบกิสถานที่หลายคนน่าจะไม่คิดว่าเฮ้ยอุซเบกิสถานก็มีแบบนี้เหมือนกันคือจะเป็นยังไงนั้นก็ฝากทุกคนติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายของเราในการเดินทางประเทศนี้แล้วล่ะก็เจอกันใหม่นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันภูเขาหิมะ